latte ใครกำลังรถติดอยู่ยกมือขึ้นค่ะไอ้ต้าอยู่ไหนอ่ะโอ้ยต้าเราถามให้แล้วนะเรากำลังรอเขาตอบอยู่ถามอะไรหรือต้าถามเรื่องโทรศัพท์ครับแบบอย่าเลยอ๋อ โอเควันนี้ไปน่าจะชั่วโมงนึงไม่ได้แต่งผมไปเอาไฟออกมาอีกรอบนึงเพราะว่านางไม่ยอมไปนางดื้อนางไม่ยอมไปนางไม่ยอมไปคิมฉันจะอยู่กับเธอ200ค่าจอดรถ200 บาท200เลยเหรอครับนึงนะครับพี่ใช่พี่หมักนะใช่ครับอ๋อไม่ได้พิมพ์แน่เลยใช่นี่ติด100เหรอ100ครับขอบคุณครับพรุ่งนี้เจอกันที่โคราชนะคะเฮ้ยวายพรุ่งนี้เจอกันที่ตองนะครับสำหรับผมครับงานกี่โมงของผมงานตอนบ่ายโมงครับของคิมงานกี่โมงไม่รู้อ่ะคิมน่าจะ4-5 โมงแหละแยกล่างค่ะแบ่งนะคะไปแยกล่างแบ่งกันนะแบ่งกันเฉลี่ยนะอ๋อแล้วเดี๋ยว13ผมก็ต้องไปโคราชอีกอ่ะใครจะอยู่ค้างก็ให้แฟนคลับนอนค้างไปเลยรักพี่คิมขอบคุณต้าถามให้แล้วพรุ่งนี้งานชนเราแบ่งทีมแล้วMKพันทีมใช่จะบอกว่าวันนี้สอนให้พี่หมากเล่นกีตาร์เล่นกีตาร์ไม่เป็นครับแต่อยากเล่นมากแต่เป็นคนที่หัวไวมากเลยอยากหัดมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวจริงๆเราอัดคลิปไว้ด้วยแหละแต่ว่าไม่กล้าลงให้ดูนางอายเพราะว่ามันก็ยังไม่ดีอะเนาะเดี๋ยวใช้เวลาฝึกอีกนิดนึงเดี๋ยวครูจะเคี่ยนให้ครูยังเล่นไม่ตรงเลยเล็บมันยาวอะไรต้าวุ่นวายจริงๆเลยเอาอะไรเล่นโชว์คืออะไรเดี๋ยวตัดต่อคลิปก่อนนะเอาให้มันดีที่สุดเล่นไปโมโหไปว่ะคนอะไรเล่นไปแล้วโมโหมือมันไม่ไปอย่างที่ต้องการใครก็ได้ช่วยสอนพี่หมากเล่นกีตาร์หน่อยใครรู้จักครูเก่งๆนะครับมาสอนที่บ้านจีครับผมอยากเล่นกีตาร์เป็นเพราะว่าดีแต่ห้ามไปเถียงครูเขานะเถียงครูแบบนั้นไม่ได้นะเถียงโหอันนี้รถติดนรกมากเลยนะคะติดมากฝนเพิ่งตกด้วยเราเพิ่งกินข้าวกันเสร็จใช่พรุ่งนี้ร้องเพลงอะไรจะบอกว่าคิมต้องร้องเพลงเดิมนะคะเดิมที่เคยมีน่ะ เพราะว่าเสียงไม่ได้จริงๆนั่นแหละไม่สบายอะค่ะแต่น้องไม่สบายจริงๆครับ2-3 วันแล้ว4 วันแล้วใช่โดนแดดโดนฝนอยู่อย่างเงี้ยให้ดีขึ้นสักทีระวังนะใครมีคำถามอะไรไหมอ่านสิฝึกให้พี่ชายสอนไหมคะขี้เกียจมากกว่าเฮ้ยพี่โสมาพี่สุครับให้โซ่เรียนกีตาร์มันจะได้เรียนพร้อมหมาพี่สุโอ้โหให้โซ่เรียนกีตาร์
เรียนพร้อมมากเลย คอร์ดเบสิกเป็นอูกูเลเล่เถอะถ้าอย่างนั้นอ่ะพี่หนึ่งซีสัน พี่หนึ่ง เป็นหลายวันแล้วนะหายเร็วๆค่ะ ใช่ พี่หนึ่งขอบคุณนะคะสำหรับคำอวยพรเมื่อกี้ มีครับครับเอาไอ้ เมื่อกี้ กี้มา ไหนบอกไม่ ไม่ว่างเดือนนี้ ก็ไม่ว่างไงเนี่ย วันนี้ทำงานเสร็จเร็ว ก็เลยมากิน วันนี้ ข้า น้อ ว งก็ไปอัดเสียงโฆษณามา ไม่ใช่แต่ว่างนะ วันนี้ก็ไปคุยเรื่องหนี้สินมา ใครไปคุยเรื่องนี้สิ เขา ที่คนอื่นติดอะนะไม่ใช่เขาติด เอาล่ะ อืม สวัสดี สวัสดี คิดถึงอะกี้จริงๆคิดถึงจริงๆวันเมื่อวานอะวันมีวันว่างอยู่แล้วก็นั่งเปิดดูรูปที่ไอซ์แลนด์เลย ท้องยัง น้องอะไรนะน้องเปเป้ก็ไม่มา เป้มายัง น้องอะไรยอชก็ไม่มา น้องยอช อย่าเดี๋ยวพี่ป๊อกเสียใจ หรือว่าน้องปอร์เช่ หรือว่าพอชน้องพอชน้องเบนซ์หรือเปล่าน้องเบนซ์ก็พี่ป๊อกเขาขับเบนซ์เขาอะ ทั้งเบนทั้งเฟอร์น้องเฟอร์ ยังอยู่ปะน่ะแต่อยากไปเที่ยวกันอีกอะสนุกดีถึงคุณป๊อกเฮ้ยเราต้องเลี้ยวซ้ายแล้วเราต้องเลี้ยวขวาไม่ได้ใช่ไหม ใช่เพราะว่าเราเลี้ยวขวาไม่ได้ อากาศดีจังเลยนะครับวันนี้ ก็บอกให้นัดกินข้าวนางคิมอดีตบอกไม่ว่าง อ่ะ อ้าว นางคิมอะ แล้วอยู่จะมาไหมบ้านนอกอ่ะ ย่ามายังไงย่ามายัง ย่าไม่มาย่างอน ย่างอนอยู่ ย่า เย็นย่ามันต้องมีสักวันแหละ สักวัน ที่ต้องไป ย่า ต้องไปแหละนะ ไปกันใหญ่ละ ไปกันใหญ่พูดเรื่องอะไร เดี๋ยวพี่หมาอายุเท่าไหร่คะ ดูเหมือนเท่าไหร่ครับเท่าซอโซ่มีคนตอบมาเท่าซอโซ่ 38 38 ให้พูดเล่น อ้าว ไปไหนกันนะคะกำลังกลับบ้านนะคะไปงอ งอนจริง มันจริงเหรอ พี่สูบอกนะ โอ้ยก็ไปดูสิ ฮะ โอ้ยก็ไปดูสิ เดี๋ยวจะมีวันว่างอยู่วันนึงเดี๋ยว ไม่ตอนนี้คือคนเยอะมากอะเราไปดูแล้ว แต่ว่าคนแห่กันซื้อตั๋วไง ใช่คนเยอะมา ค ก นเยอะมากก็เลยยังไม่มีโอกาสสักทีงอนเลยนะ รอดูพี่คิมงอพี่ย่าเราต้องงอพาร์ทคอค่ะ ระดับนี้แล้ว นี่แต่คนส่งสติกเกอร์มา สติ๊กเกอร์เพราะอะไร สติกเกอร์แบบหัวใจ เย็นวันศุกร์ครับผม กินอะไรกันหรือยังครับ มีร้านอาหารอะไรแนะนำไหมลองถามทีมีร้านอาหารอะไรอร่อยๆแนะนำไหมครับใคร Make a U-turn ทำไม อ๋ออยากรู้ว่า อ๋อ ไม่ได้ไม่เอากระตุก ฮะ จะมีคมแฝกภาค 2ไหม คมแฝกภาค 2เหรอครับ หัวเราะมันมีเลสไนย ก็รอ ผมว่ามันก็ไม่ได้อยู่ที่เราหรอก รอเสียงค
คนที่เรียกร้องมากกว่าว่าอยากให้มีหรือเปล่า ถ้าผู้จัดคนไหนเขาทนกระแสความการเรียกร้องไม่ไหวเขาคงจะทำครับผม ขออันชันตายบ้างนะ ฮะอยากตายแล้วเหรอ อันชันเขาตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่รู้เปล่าภาคเก่าอ่ะ อันชัน ภาคนี้ไอ้กันก็เลยตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ เรตติ้งคุมแฟกใช่เรตติ้งโอเคเลย ดีใจหายเหนื่อย เฮ้ยดีใจมากเลยต้องขอบคุณเรายังไม่ได้แบบมีคลิปอะไรขอบคุณเลยจริงๆก็อยากขอบคุณนะ อืม ตอนจบสนุกมากพวกเราก็นั่งดูกันอยู่ครับสนุกมากแล้วก็เป็นฉากที่พีคนั้นเลยฉากที่ผมบอกว่าน้องเล่นดีที่สุดก็คือฉากนั้นแหละที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับก็แฝงอยู่เราอยากให้ออนเราก็อยากให้ออนแอร์ต่อแต่ว่างานเลี้ยงมันก็ต้องมีวันเลิกรานะครับผม อันชันเป็นอมตะ เพื่อเริ่มต้นใหม่ ผ่านไป 2,000 ปีเงี้ยนะ กลับมาใหม่ อาจารย์อัคนีปลุกคืนชีพขึ้นมาเป็นซอมบี้ คลื่นไม่ดีเลย อ้าวอืม โอ้ยพรุ่งนี้ปีก็บอกอีกอะไรนะ เจอกันที่โคราช ใครที่อยู่แถวนั้นก็ บอกอีกรอบหนึ่งเหรอ ใครที่อยู่ที่โคราช แท็กซี่นี่ครับ ก็มาหากันได้นะคะ จำไม่ได้ค่ะว่างานที่ไหนแล้วก็กี่โมง แต่ว่าก็หาไม่ยากแล้วค่ะ มาหากันเยอะๆนะคะมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ถึงแล้วเหรอ โอเคน้ำลาไป บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊าย ขอให้ บาย มีความสุขในวันศุกร์บ๊ายบา ขอให้ ย